สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องยี่ห้อนี้นะครับตัวเล็กๆนะก็ถูกส่งมานะครับคราวนี้ผมก็ได้ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วนะครับในเบื้องต้นแล้วนะก็สิ่งที่เราเห็นก็คือนี่นะครับอันนี้ก็คือสายที่ถูกตัดนะแล้วก็เจ้าของนี่ส่งสายนี้มาให้ผมนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็เลยตัดต่อนะครับตัดต่อแล้วก็ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วนะครับเครื่องนี้มาในการที่เปิดติดทำงานได้แต่ว่าไม่มีแรงดันออกที่หน้าเครื่องนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบกันดูนะครับเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะในเบื้องต้นนะผมก็ต่อไฟเรียบร้อยนะครับต่อไฟเรียบร้อยนะไฟ220โวลต์เข้านี่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูระบบการทำงานกันเปิดก่อนเลยนะครับตั้งมิเตอร์ไปที่ DC นะครับเปิดเลยนะ3 2 1นะครับเปิดเรียบร้อยเสร็จแล้วรีเลย์ทำงานนะครับแล้วก็พัดลมทำงานนะครับน่าจะได้ยินเสียงนะก็วัดหน้าเครื่องครับหน้าเครื่องนะหน้าเครื่องเราจะสังเกตเห็นว่าไม่มีแรงดันออกเลยแรงดันเป็นศูนย์นะครับแรงดันเป็นศูนย์นะปิดก่อนนะครับเรียบร้อยนะคราวนี้เมื่อเราตรวจสอบตรงนี้แล้วแรงดันไม่มีนะครับแรงดันไม่มีก็แสดงว่าระบบพันหรือว่าชุด power เนี่ยชุด IGBT ชุดนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับด้านนี้2ตัวด้านนี้2ตัวชุดนี้นะครับชุด power เนี่ยไม่ทำงานนะครับก็เราตรวจสอบตรงไหนตรงนี้คือ IF นะครับ1 2 3 4นะครับตรงนี้ถ้าเราวัดแรงดันแตะที่หลังตรงนี้แล้วได้15โวลต์ก็แสดงว่าเขาไม่ทำงานครับเวลาเขาทำงานจะได้ประมาณ8 ถึง 9โวลต์ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวลองดูนะครับตรงนี้เป็นกราวนะลองแตะดูนะครับเปิดเลยอันนี้คร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูระบบนะครับแตะเข้าไปนะครับเราก็แตะเข้าไปเลยได้ที่15โวลต์นะครับทุกตัวจะได้15โวลต์จะเป็นไฟเลี้ยง15โวลต์ครับถ้าได้15โวลต์นี่แสดงว่าแรงดันไม่มีนะครับแรงดันไม่ออกก็คือเจ้าตัวแผงตั้งนี่ทำงานไม่ได้เจ้าตัวแผงตั้งก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะแผงตั้งลักษณะอย่างนี้นะครับแผงตั้งมีปัญหานะครับส่วนวิธีการจะเช็คแผงตั้งนี่จะเช็คยังไงคราวนี้เราค่อยมาศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับเราก็มาศึกษาเรียนรู้ในหลักการทำงานนะครับในส่วนประกอบต่างๆสำหรับผู้ที่สนใจในการตรวจซ่อมนะครับก็เราจะเห็นลักษณะเป็นเครื่อง3บอร์ดนะครับ3บอร์ดนะมี1บอร์ด2บอร์ดแล้วก็3บอร์ดนะครับบอร์ดบนบอร์ดกลางบอร์ดล่างสุดนะครับโดยบอร์ดล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นชุดภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟเบื้องต้นก่อนเราจะเรียกว่าชุดไฟ300ก็ได้นะครับเรียกง่ายกันนะครับก็อาจจะไม่มีศัพท์อะไรที่ตายตัวแน่นอนนะครับเราก็เรียกกันตามภาษาพื้นบ้านๆเรานะครับว่าชุดไฟ300แล้วกันโดยประมาณนี้ชุดนี้จะรับไฟ220โวลต์ก็คือไฟบ้านผ่านตรงนี้นะใส่ทองแดงตรงนี้นะครับผ่านเข้ามาปั๊บผ่านสวิตช์นะครับแล้วก็วิ่งลงมาที่สายสีน้ำเงิน2เส้นตรงนี้นะครับจากนั้นเขาก็จะเข้าที่ไดโอดบิตตัวนี้เป็นไดโอดบิตนะไดโอดบิตก็จะเรียงกระแสจากไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยเปลี่ยนหรือว่าเรียงกระแสให้เป็นกระแสสลับนะครับก็เก็บที่ C 470โวลต์400โวลต์นะครับ470ไมโคร400โวลต์หรือบางทีก็450โวลต์นะครับเราก็จะเรียกง่ายว่า C 400โวลต์โดยประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นไฟกระแสตรงแล้วไฟกระแสตรงนี่เขาก็จะจ่ายขึ้นมาบอร์ดบนครับโดยจ่ายผ่านเจ้าชุดนี้นี่ครับสายดำสายแดงตรงนี้นะดำแดงตรงนี้วิ่งมาตรงไหนก็วิ่งมาที่จุดนี้ครับจุดนี้นะจุดนี้ก็มีตัวอย่างบอร์ดประมาณนี้นะก็วิ่งมาตรงนี้นะครับวิ่งมาตรงนี้ก็แยก2ทางครับทางที่1ก็แยกมาที่ชุดสวิตชิ่งชุดเดียวกันนะครับเนี่ยลักษณะบอร์ดนะก็บอร์ดเดียวกันลักษณะเดียวกันเขาจัดวงจรมาเหมือนกันประมาณนี้นะครับก็จะวิ่งมาที่สวิตชิ่งอีกชุดหนึ่งก็จะวิ่งมาที่ IGBT ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย IGBT มี4ตัวบอร์ดเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นชุดสวิตชิ่งหลักเนี่ยก็จะทำงานก่อนพอทำงานได้นะครับพอทำงานได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะจ่ายแรงดัน24โวลต์ครับไปเลี้ยงพัดลมแล้วก็เอา24โวลต์เนี่ยลงมาบอร์ดข้างล่างมาบอร์ดล่างนี้สุดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเปิดรีเลย์ตรงไหนรีเลย์ตัวนี้ให้รีเลย์ทำงานสมบูรณ์นะครับก็ต่อไฟไอชุดนี้แหละครับต่อไฟให้สมบูรณ์ขึ้นพอทำงานได้เสร็จนะครับไฟ24โวลต์ก็จะไหลมา1นะครับไหลมาที่รีเลย์ไหลมาที่พัดลมแล้วก็ไหลมาที่7815นะครับก็คือตัวนี้นะ7815เนี่ยก็คือจาก24โวลต์นี่ลดไฟลงมาจาก24ให้เหลือ15โวลต์15โวลต์ก็มาจ่ายแผงตั้งตรงนี้ครับจ่าย IC ตัวนี้ IC ตัวนี้คือ UC นะครับ IC ตัวนี้จะทำหน้าที่ผลิตสัญญาณพันครับ
ผลิตสัญญาณพันธุ์เพื่อมาเลี้ยงตัวนี้นะครับเพื่อส่งออกมาเลี้ยงตัวนี้แล้วก็อีก15โวลต์ก็จะส่งมาเลี้ยงชุดนี้ครับเพื่อทำการขยายแล้วก็ไฟอีกชุดหนึ่งไฟ24โวลต์ตรงนี้ครับเขาจะมีไฟ2ชุดนะ24โวลต์ชุดหนึ่งแล้วก็ลบ24โวลต์บวก24โวลต์โดยประมาณนี้นะครับไอไฟลบเนี่ยก็จะมาที่7915ครับ7915ก็จะส่งมาเลี้ยงที่ IC ตัวนี้ก็จะมีไฟ15โวลต์กับลบ15โวลต์บวก15โวลต์กับลบ15โวลต์ขานี้เลยอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบตัวนี้เป็นน็อปแอมครับควบคุมการทำงานของตัวนี้อีกทีหนึ่งไฟจะแรงไฟจะมากจะมีการระเบิดไม่ระเบิดตัวนี้จะรับรู้นะครับพอรับรู้เสร็จก็จะมาสั่งให้ตัวนี้หยุดทำงานหรือทำมากขึ้นหรือทำน้อยลงตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ผลิตสัญญาณนะครับคราวนี้พอผลิตสัญญาณได้ผลิตพันธุ์ได้เสร็จเรียบร้อยเขาก็ส่งสัญญาณมาที่เจ้าเล็กๆตัวนี้เป็นเบอร์ IF นะครับผมก็เรียกว่า IF นะครับตัวนี้จะมีไฟ15โวลต์คอยเลี้ยงอยู่นะครับเพื่อส่งเข้ามาขยายนะพอเขาขยายทำงานเสร็จครับตามหลักการตรงนี้ถ้าตรงนี้ทำงานได้ก็จะอยู่ที่10ประมาณ8ถึง9โวลต์นะครับถ้าทำงานไม่ได้จะอยู่15โวลต์พอได้เสร็จเขาส่งไปไหนครับเขาก็ส่งมาผ่านสายตัวนี้มานะครับเข้าที่หม้อแปลงเกจไดเขาเรียกว่าหม้อแปลงเกจไดไอหม้อแปลงนี้ก็จะมีเบอร์ของเขา15/15เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นก็เป็น IGBT พอส่งเข้ามาเสร็จมา2สัญญาณเขาก็กระจายไป4ช่องนะครับช่องที่1ช่อง2ช่อง3ช่อง4โดยประมาณนี้กระจายออกไป4ช่องนะครับกระจายออกไป4ช่องเพื่อสวิตชิ่งไฟแรงดันไฟ300โวลต์ตรงนี้นะครับเนี่ยสวิตครับสวิต300โวลต์สลับไปสลับมานะครับเขาเรียกว่าสวิตชิ่งนะสลับให้ได้ประมาณสักน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ150โวลต์ไอไฟตรงนี้ไฟกระแสสลับไฟกระแสตรงถูกสวิตช์นะครับถูกสวิตชิ่งสลับไปสลับมานี่ก็เหมือนเป็นกระแสตรงแล้วครับคราวนี้เป็นกระแสตรงก็ผ่าน C ผ่านอะไรมาก็ออกมาเป็นไฟกระแสสลับตรงนี้นะตรงนี้ออกมาเป็นไฟกระแสสลับแล้วจากนั้นลงไปข้างล่างครับลงไปบอร์ดข้างล่างเนี่ยจากนี้นะก็ไอจุดเดียวกันตรงเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยลงมาบอร์ดกลางครับเนี่ยลงมาบอร์ดนี้ก็จะผ่านหม้อแปลงตัวหนึ่งก่อนพอผ่านหม้อแปลงเสร็จก็ผ่านไดโอดตัวกลางตัวนี้ครับพอผ่านไดโอดตัวกลางตัวนี้ก็กลายเป็นไฟกระแสตรงออกไปขั้วหน้าตู้ก็เชื่อมนะครับเชื่อมเสร็จก็จะมีการป้อนกลับออกมาก็จะมีอาจจะเป็นหม้อแปลงหรือเป็น CT ตัวนี้นะครับตรวจจับกระแสป้อนบอกให้การ์ดตัวนี้บอกให้แผงตัวนี้มีปรับไฟมากหรือน้อยนะครับถ้าไม่มีไฟออกที่หน้าเครื่องเลยเนี่ยตัวนี้ก็ทำงานไม่ได้ครับถ้าตัวนี้ไม่ช็อตก็แสดงว่าสัญญาณพันธุ์ไม่มาก็คือตัวนี้ก็วัดไว้แล้ว15โวลต์ถ้าทำงานได้ต้องได้อยู่ที่ประมาณ8ถึง9โวลต์ถ้าตัวนี้ทำงานไม่ได้เราก็มาตรวจสอบแผงนี้ครับเจ้าตัวแผงตั้งแผงนี้นะว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับในภาคต่อไปเราจะมาทำการตรวจสอบเจ้าตัวแผงตั้งตัวนี้ครับโอเคครับเราก็จะมาลงมือซ่อมเจ้าตัวแผงตั้งตัวนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะซ่อมนะก็อย่างที่เรียนไปในเบื้องต้นก็คือว่าถ้าเราจ่ายไฟ300เข้ามาเนี่ยก็จะมีชุดPower MOSFET หรือว่า IGBT ตรงนี้นะครับรับแรงดันไฟ300ด้วยนะครับรับตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เมื่อรับเสร็จแล้วนี่เขาพร้อมทำงานครับแต่ว่าสัญญาณพันธุ์เรายังทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราแยกชุดไฟ300ออกนะครับด้วยการที่ตรงนี้เขามีหลักเซอร์วิสนะเราก็เอาหลักเซอร์วิสตรงนี้ออกครับเป็นวิธีการที่แนะนำนะครับว่าควรจะทำนะเอาออกนะครับก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ถอดปิ้นนะเอาออกเลยหลักสวิตช์นี้ออกนะครับแยกหลักสวิตช์นะครับพอแยกเสร็จแล้วเราก็เช็คนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะเช็คด้วยโอห์มปี๊ดนะครับตรงนี้ไฟ300ก็จะมาหลักตรงกลางนะครับมาหลักตรงกลางนะแล้วก็ไฟ300จะเข้าที่หลักซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับตรงนี้หลักที่3ตรงนี้จะเป็นกราวนะครับเป็นกราวไฟ300คราวนี้ผมออกแล้วนะเนี่ยไม่ต่อแล้วนะครับให้เราเอาไฟ300ครับเราเอาไฟ300เข้าตรงที่หลักเซอร์วิสนะครับแล้วก็ไฟ300มาจากไหนคราวนี้ก็มาจากชุดนี้แต่ผมไม่เอานะครับผมก็จะเอาไฟ300มาจากบอร์ดอื่นไฟ300มาจากบอร์ดนี้นะครับบอร์ดนี้นะแล้วก็ซ่อมลักษณะนี้เลยนะครับจะอันตรายน้อยนะครับจัดเลยไฟ300อันนี้บวกนะครับบวกนะบวกก็เข้าที่หลักเซอร์วิสตรงกลางนะครับตรงกลางนะแล้วก็ค่อมไปที่ตรงกลาง
จะยากหน่อยนะครับพื้นที่อาจจะไม่อำนวยนะครับลบครับลบก็จะตรงนี้นะครับตรงนี้ไฟ300นะจะเข้าลบตรงไหนก็ลบตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสวิตชิ่งโดยตรงนะครับส่วนตรงนี้ก็จะไม่มีไฟ300แล้วนะครับหรือว่าตรงนี้นะจะไม่มีเราก็ลองวัดดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงก็ไฟ300ก็จะมาที่ขากลางตรงนี้ครับขากลางตรงนี้ขากลางตรงนี้สองขานี่เขาต่อกันนี่ครับแล้วก็ต่อที่หลักเซอร์วิสนี้ไหมเนี่ยไม่ต่อนะครับเขาไม่ต่อนะเนี่ยเขาต่อด้านนี้แต่ไฟ300ไม่มีละโอเคเรียบร้อยนะครับปลอดภัยแล้วนะก็ออนเลยครับคราวนี้ลองออนดูนะออนเสร็จพัดลมก็น่าจะทำงานนะครับเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับอันนี้แนะนำว่าควรจะแยกลักษณะนี้นะครับ3 2 1เรียบร้อยนะครับก็ทำงานตามปกติทุกอย่างนะครับหน้าจอติดนะเนี่ยหน้าจอติดนะครับเร่งลดไฟได้ทุกอย่างนะครับแต่ power voltage ไม่มีไฟ300โวลต์นะครับก็วัดดูได้ไหมตรงไหนเอ่ยวัดลำบากผมไม่วัดแล้วกันถ้าจะวัดนะตรงนี้คือกราวนะครับตรงนี้คือกราวแล้วก็ขากลางนี่เป็นไฟ300นะเนี่ยไม่มีนะครับดูที่มิเตอร์นะไม่มีไฟ300โอเคจากนั้นเราวัดตรงนี้ครับตรงนี้เป็นกราวกราวเราก็หากราวมาใส่เดี๋ยวปิดก่อนนะครับทำอะไรก็พยายามปิดก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นกราวนะเราจะซ่อมบอร์ดเลยครับคราวนี้ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยเราวัดไฟเลยนะครับก่อนซ่อมบอร์ดวัดไปก็บางคนก็จะไม่รู้เรื่องกันว่าจะวัดอะไรนะครับก็มาดูตัวแผ่นผังตรงนี้ตัวไดแกรมตรงนี้ก่อนอันนี้ก็เป็น AC 2ตัวนะครับ2ตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ TL UC ก็เป็นตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ1นะครับขา1เนี่ยมีไฟซอฟต์สตาร์ทไหมไฟ 2.5 โวลต์ไหมขา1ขานี้มีไหมถ้าขานี้ไม่มีเป็นไม่ได้ว่าไม่มีไฟเลี้ยงเข้ามาเราก็เช็คไฟขา15ก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะหรือไม่ก็ไล่เช็คตามนี้ดูนะครับแต่ผมจะจิ้มด้วยหลักๆอยู่ 2-3 จุดนะครับลองดูนะอันแรกขา15วัดดูมีไฟเลี้ยงไหม15นะครับด้านนี้นะ15อยู่ตัวไหนตัวนี้นะครับเนี่ยที่มิเตอร์นะมิเตอร์มีไฟ15โวลต์นะเดี๋ยวนะโอเคไฟ15โวลต์มีนะครับ15มีนะตรงนี้มีขา14ครับมีไหมขา11มีไหมอันนี้8 9 10 11ขา11ครับ11ได้0โวลต์ไม่ออก11 12 13 14ได้0โวลต์สัญญาณพันไม่ออกนะครับนี่สัญญาณพันไม่ออกนะขา1ครับถ้าสัญญาณพันไม่ออกให้ดูขา9ก่อนขา9มีไฟไหมขา9ปกติมีนะครับจะมีไหมขา9มี 3.6 โวลต์ผ่านนะครับผ่านนะขา9มีไฟถ้าขา9มีไฟ11 14ไม่ออกก็ได้ถ้า11 14ไม่ออกขาในจะเป็นไปได้บ้างก็คือขา1ครับหลักๆอยู่ที่ขา1ก่อนขา1มีไฟไหมถ้าขา1ไม่มีไฟก็11 14ก็ไม่ออกนี่ครับ11 14ขา1ไม่ออกนะครับขา2มีไหมลองดูนะเราเจอแล้วปัญหาอยู่ที่ขา1ขา1ขา2มี5โวลต์ขา3ครับขา3มีไฟไหมขา3ก็ไม่มีไฟไม่เป็นไรนะครับลองดูนะโอเคขา11 14ไม่มีไฟครับขา1ไม่มีไฟเกิดจากอะไรหลักๆให้เรามาดูขาที่7ครับขาที่7เนี่ยถ้าเกิดขาที่7เป็นบวกเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเกิดชัตดาวน์ครับเมื่อชัตดาวน์ระบบข้างในก็หยุดได้ก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับลองดูขา7นะขา7ของ IC ตัวนี้ครับทำไมต้องวัดขา7วัดขา16ได้ไหมลองวัดขา16ดูนะขา16ครับขา16ได้ 0.7 แสดงว่าขา16ทำงานครับ16ปกติต้องประมาณ 0.01 ประมาณนี้นะครับอันนี้ขา16ทำงานแล้วแต่ขา16ทำงานนี่ดูยากครับดูยากนะดับไปซะงั้นเกิดอะไรขึ้น
กี้เขาซิ่งผมร้อนหรือเปล่ามาต่อกันนะครับ เหตุผลที่ดับก็คือว่าเจ้าบอร์ด300ของผมเนี่ยไม่มีไฟชุด24มาป้อนนะครับรีเลย์ก็เลยไม่ทำงานคราวนี้พอทำงานก็คือพัดลมเขากินเยอะนะครับทำงานมากๆเนี่ยเจ้าตรงเนี้ยจ่ายไฟไม่ได้นะครับผมก็จะใช้ไฟ24ข้างนอกป้อนเข้ามานะครับตอนนี้น่าจะสมบูรณ์นะเปิดเลยนะครับปึ๊ดเข้าไปทำงานได้แล้วนะครับถึงไหนแล้วคราวนี้เราต้องวัดที่ขา7ครับเมื่อกี้ได้ประมาณ 0.7 แปลว่า16นี่ทำงานแล้วแต่ว่าดูยากเราจะดูยากครับดูที่มิเตอร์นะเราจะดูยากเนี่ยนั้นเราให้ดูที่ขา7เป็นหลักนะครับให้ดูที่ขา7เป็นหลักนะขา7นะขา7จะต้องเป็นบวกครับแต่นี้ขา7เป็น11โวลต์11โวลต์เป็นบวกครับเป็นบวกนะขา7จะต้องเป็นลบนะเป็นลบติดลบครับจะต้องติดลบนะติดลบนะเมื่อติดลบเนี่ยไฟก็ผ่านไดโอดไม่ได้เมื่อไฟผ่านไดโอดไม่ได้16ก็จะไม่ทำงานครับประมาณนั้นนะตอนนี้ทำงานนะครับปึ๊ดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นก็ IC ตัวนี้ถูกสั่งชัตดาวน์ครับเกิดอะไรคราวนี้เกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องมาวัดว่าขา6เนี่ยจะต้องมีไฟมากกว่าขา5ครับถ้าขา6มีไฟมากกว่าขา5แล้วเนี่ยก็สรุปได้ว่า TL น่าจะมีปัญหาครับตอนนี้ขา6จะมีไฟเท่าไหร่เราวัดขา5ของ TL ดูนะขา5ครับขา5คือขานี้ขา5คือขานี้ขา5ได้5โวลต์ขา5นี่มาจากไฟเรฟเฟอเรนซ์ครับ5โวลต์ตรงนี้นะเนี่ยขา5นะมีไฟ5โวลต์มาจากขา2ด้านนี้นะครับเนี่ยเขาก็ปกตินะอันนี้ขา5ครับขา5ปกติเขานี่ลุ้นกันครับขา6จะต้องมีไฟมากกว่าขา5แสดงว่าตอนนี้อาจจะไม่มีไฟมากกว่าขา5ก็เลยออฟแอมเป็นลบครับออฟแอมเป็นลบนี่กฎของออฟแอมก็คือถ้าลบเข้ามากกว่าบวกก็จะออกลบครับออกลบนะแต่นี้เป็นยังไงดูนะขา6ครับขา6ได้6โวลต์ได้ 6.5 โวลต์ไม่เป็นไปตามกฎของออฟแอมปิดก่อนนะกฎของออฟแอมก็คือว่าถ้าขาที่เป็นลบเนี่ยขาอินเวอร์ติ้งเนี่ยหรือว่าขาลบเนี่ยเข้ามากกว่าตอนนี้ 5.5 โวลต์เข้ามากกว่าขา5นะครับซึ่งเป็นบวกลบเข้ามากกว่าเขาก็ออกลบครับแต่ในที่นี้ขา6ก็เข้ามากกว่าเป็น 6.5 โวลต์ด้วยซ้ำแต่ทำไมยังออกเป็นบวกก็แสดงว่าออฟแอมมีปัญหาเราจะต้องถอดออฟแอมออกนะครับถอดออฟแอมออกนะแล้วก็เปลี่ยนออฟแอมตัวใหม่ดูนะครับอันนี้คือหลักการนะหลักการว่าทำไมเกิดอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็ต้องถอดแล้วนะครับแต่ว่าผมก็จะถอดแบบไหนดีอาจจะเอาซ่อมตรงนี้เลยเป่าตรงนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตดูนะครับประมาณนี้แล้วผมจัดการนะต่อมานะครับลองดูกันนะหลังจากที่ผมถอดเจ้า IC of amp ออกไปเรียบร้อยนะครับก็ใช้แอร์เป่านะครับก็คราวนี้ปกติถ้าถอดออกนะครับถ้าถอดออก of amp เสียไม่เสียก็ตามนะถ้าถอดออกเนี่ย IC UC 3846เนี่ยเขาจะเป็นอิสระครับเขาก็จะกำเนิดสัญญาณพัดออกมาเลยผลิตออกมาเลยนะครับลองดูนะเราก็จะดูขาที่11ขา14ครับจะได้กี่โวลต์เปิดแล้วนะดูขา11ครับคราวนี้อันนี้ขา8 9 10 11ขา11ครับ11ได้ 6.4 ทำงานนะครับ11 12 13 14ก็ได้ขา14ได้ 6.4 6.5 ครับปกติครับเนี่ย 6.2 ตัวอย่างผมเป็น 6.2 นะทำงานแล้วนะปกติแล้วนะออฟแอมเสียไม่เสียไม่แน่ใจนะครับเราถอดออกแล้วเมื่อถอดออกเรียบร้อยเนี่ยมาดูตรงนี้ครับตรงนี้จากที่ได้15โวลต์จะได้เท่าไหร่เมื่อเขาทำงานได้จะอยู่ที่8โวลต์ครับเนี่ย8โวลต์นะเรียบร้อยครับ8โวลต์นะเนี่ยทำงานได้แล้วครับพันทำงานได้ก็ส่งสัญญาณมาด้าน IGBT ครับถ้าเราต่อไฟ300 IGBT พุ่งออกเลยครับแรงดันหน้าตู้ก็อาจจะทำงานได้ก็จะออกไปเลยนะครับโอเคผมก็จะหา IC TL ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าเอาตรงนี้ออกก่อนนะแล้วก็ดูตัวออกนะครับแล้วค่อยมาต่อกันหลังจากที่เปลี่ยนเจ้า TL 084เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับนี่นะนี่เรียบร้อยนะครับต่อมาครับเราก็มาลองวัดสัญญาณไฟกันดูนะครับเมื่อกี้ได้5โวลต์ตรงนี้ก็ได้ประมาณสัก6โวลต์นะครับ
เราก็จุดออกจะเป็นยังไงนะตรงเดิมนะครับที่เดิมนะเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดแล้วลองดูครับขา5ไฟเข้า5โวลต์ขา6นะครับไฟเข้า 6.5 เหมือนเดิมนะครับขา7ครับขา7คือไฟออก-15ครับคราวนี้ปกติแล้วนะในหนังสือนี่อาจจะ-13นะครับแต่เนี่ยอาจจะ-15ก็โอเคเรียบร้อยใช้งานได้นะครับจากนั้นครับขา11ครับขา11ขา14นะครับจะต้องมีไฟออกประมาณสัก6โวลต์นะครับลองดูนะขา11นะ8 9 10 11นะขา11ครับออก 6.5 นะครับ11 12 13 14 14ก็ออกเท่าไหร่ครับ14ก็ออก 6.5 เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับจุดนี้สัญญาณพันออกนะพอสัญญาณพันออกครับคราวนี้ก็ข้างบนเราก็มาวัด IIF ด้านบนกันนะครับลองดูนะจะเป็นยังไงขยายขึ้นมาหน่อยเปิดนะครับ IF นะครับเมื่อกี้ได้15โวลต์นะตอนนี้จะได้อยู่ที่8โวลต์แล้วครับนี่ครับ8โวลต์นะทุกตัวจะอยู่ที่8โวลต์เรียบร้อยครับทำงานได้แล้วถือว่าปกติแล้วนะครับเราก็เอาหลักสวิตช์เข้านะครับเอาจุดของหลักสวิตช์เข้าไปเลยนะครับคราวนี้ประมาณนี้นะอันนี้เป็นวิธีการซ่อมที่แนะนำนะครับแนะนำว่าให้ทำลักษณะนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับเราวัดสัญญาณพันในต่างๆได้เรียบร้อยเราก็ทำแบบนี้นะครับแปะใส่เลยนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับเป็นขั้นตอนที่เราจะทดสอบนะเอาตัวนี้ออกก่อนเราต้องถอดจุดนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าชุดนี้ไฟ300เข้าไฟ300เข้านะครับจากนั้นก็จะเป็นไฟออกด้านนี้นะครับเราก็ถอดออกก่อนเพราะว่าเราต้องไปตรวจสอบไดโอดนะครับตรวจสอบไดโอดด้านหน้าเครื่องก่อนว่าเขาทำงานได้ไหมผมถอดออกเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะถอดไล่ออกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไดโอดมีปัญหานี่ก็อาจจะทำให้ระเบิดอีกนะครับเราก็จะไม่รู้ว่าขั้นตอนที่เราซ่อมนี่ได้หรือยังถึงขั้นตอนไหนนะครับเครื่องมาเหมือนเดิมนี่แหละครับบางทีเราก็ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนไปถ้าเกิดระเบิดขั้นไหนเราก็จะรู้ว่าเราซ่อมถึงขั้นนี้นะครับเรียบร้อยนะตัวนี้เป็นไฟ220ก็จะเอาเข้าเลยนะครับเป็นไฟ220นะเนี่ยประมาณนี้นะครับแยกหน่อยนะครับให้ลองดูนะครับคราวนี้ก็วัดขั้วไดโอดก่อนนะครับวัดที่ขั้วหน้าเครื่องก่อนว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในตัวระบบเขานะลองดูครับวัดไม่ขึ้นนะจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างโอเคไดโอดได้ปกตินะครับตอนนี้เราจะทดสอบเฉพาะแผงบนนะครับปล่อยไฟเข้ามาตามปกติทุกอย่างทำงานตามปกติไฟแผงบนเราจะทดสอบถ้าทดสอบได้ก็คือหลอดไฟจะติดนะครับถ้าติดก็โอเคในส่วนของแผงบนเราก็เรียบร้อยแล้วซ่อมเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับถ้ายังไม่ติดมีการระเบิดเราก็จะถอยกลับมาก็คือจะอยู่ในส่วนของตัวเกจไดร์นะครับตัวเกจไดร์เปิดเครื่องเลยนะครับคราวนี้ลองดูนะจะเป็นยังไงนะครับ3 2 1เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับอันนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับปกตินะปกติทุกอย่างตามที่เราควรจะต้องซ่อมตามขั้นตอนตามนี้นะครับไฟออกแล้วนะครับไฟออกเรียบร้อยจากนั้นเราก็ปล่อยไฟไปที่แผงหน้าครับคราวนี้แล้วก็เอาไปทดลองเชื่อมครับเรียบร้อยครับลองดูครับคราวนี้เราก็เอาไฟมาที่ตรงนี้หลอดไฟนะครับจะได้เท่าไหร่นะถ้าตัวนี้ติดก็ใช้งานได้ครับเราก็ไปทดลองเชื่อมกันนะครับลองดูครับ3 2 1เรียบร้อยครับ
ติดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เราต้องทดลองเป็นขั้นอย่างนี้ไปนะครับเราจะลัดขั้นตอนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราก็จะได้รู้ว่าเป็นขั้นตอนไหน ตอนนี้ก็ประมาณ40โวลต์นะครับ40โวลต์นะก็ผมต่อตรงนะครับผมต่อตรงแล้วนะได้อยู่ที่50กว่าโวลต์นะครับหลอดไฟรุ่นนี้ออกที่65โวลต์โอเคใช้งานได้นะครับ ก็ทดลองเชื่อมครับคราวนี้ผมก็จะต่อสายให้เรียบร้อยนะครับเอาสายนี่ออกต่อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปทดลองเชื่อมกันนะครับ